ท่านเชื่อไหมครับว่าท่านสามารถทำให้สุขภาพดีไปจนถึงระดับจิตวิญญาณได้เพียงแค่ทำให้สมองและลำไส้เชื่อมต่อกันทุกท่านเคยได้ยินเรื่องราวของ gut feeling ไหมครับที่เป็นสัญชาตญาณที่มันมาจากในท้องของเราซึ่งจากการศึกษาวิจัยค้นพบแล้วว่าลำไส้เป็นสมองที่2ของมนุษย์หรือ gut brain axis ครับทั้งสารแห่งความสุขอย่างเซโรโทนินก็ถูกผลิตในลำไส้ถึง 95% และสารอย่างโดพามีนก็ยังถูกผลิตในลำไส้อีก 50% หากท่านดูแลสมองและลำไส้เป็นอย่างดีร่างกายจะตอบแทนท่านด้วย gut feeling ที่เที่ยงตรงและทุกท่านลองคิดดูสิครับหากท่านดูแลสุขภาพลำไส้ดีชีวิตจะดีขนาดไหนหากสมองที่2หรือ gut brain axis ของท่านได้รับการดูแลจิตวิญญาณของท่านก็จะดีตามไปด้วย Amio Manifest อาหารเสริมบำรุงสมองและลำไส้ด้วยสูตรของ Spiritual Science หรือวิทยาศาสตร์แห่งจิตวิญญาณที่จะทำให้ลำไส้คลื่นสมองและจิตวิญญาณของท่านรวมเป็นหนึ่งเดียวกันทุกท่านสามารถดูรายละเอียดที่ description ได้ครับหรือ line at amyours.bkkไม่ว่าท่านจะอยากประสบความสำเร็จในด้านใดก็ตามนะครับอยากรวยอยากจะมีศักยภาพสูงสุดในการทำงานอยากจะเป็นนักพูดที่สร้างแรงบันดาลใจคนอยากจะเป็นผู้นำหรืออะไรก็ตามแต่ที่ท่านคิดออกแค่ทุกท่านไขความลับเจ้าสิ่งนี้ได้ความสำเร็จจะเกิดขึ้นเลยสมองครับสิ่งที่ผมพูดจะเกินจริงหรือเปล่าเรามาพูดถึงหนังสือเล่มนี้กันครับ Evolve Your Brain ของดรโจ ดิสเพนซาก่อนที่เราจะเริ่มเนื้อหาหนังสือเล่มนี้ขอสารภาพก่อนครับในช่วงปีนี้เป็นปีที่ผมมีโอกาสได้ทำหนังสือของท่านดรโจยากทุกเล่มครับยังจำหนังสือ Becoming Supernatural ได้ไหมครับที่ผมบอกว่ามันยากมากผมขออนุญาตถอนคำพูดครับเล่มนี้ยากกว่าทุกท่านยังจำวิชาชีววิทยาที่เราเรียนตอนอยู่ในห้องเรียนได้ไหมครับในเรื่องของสมองมันจะมีคำศัพท์อะไรหลายอย่างเยอะมากเลยแล้วเราก็ไม่เข้าใจแล้วเราก็หลับในห้องเรียนหนึ่งในนั้นคือผมเองครับแต่ก่อนอื่นเลยจุดประสงค์ในการทำความเข้าใจเรื่องราวจากหนังสือเล่มนี้คือการที่ท่านไปถึง Mastery ครับ Mastery ก็คือผู้ควบคุมทุกอย่างในชีวิตหรือคนที่เข้าถึงศักยภาพสูงสุดของตัวเองเพียงแค่รู้สิ่งนี้ทุกอย่างจบเลยครับก่อนอื่นนี่คือบทเรียนที่ผมนำไปถ่ายทอดในคอร์ส The Mastermind of Millionaire นะครับที่กำลังทำในเดือนตุลาอันนี้จะเป็นส่วนเพียงพื้นฐานหลายท่านอาจจะอยากเข้าใจเรื่องนี้ลึกซึ้งกว่านี้ไว้ฟังคลิปนี้จบค่อยตัดสินใจก็ได้ครับแต่เรามาเริ่มแบบนี้กันก่อนถอดรหัสลับจิตใต้สำนึกสมองและจิตวิญญาณความลับที่จะทำให้ท่านเข้าใจทุกมิติของชีวิตผมจะพาคุณผู้ฟังมาตั้งคำถามกันก่อนนะครับคำถามที่ดีนำมาซึ่งคำตอบที่สร้างสรรค์การจะเข้าใจจิตวิญญาณความสำเร็จการจะเข้าใจการดึงดูดผลลัพธ์ที่ปรารถนาทำไมเราจะต้องเข้าใจสมองก่อกำเนิดสารสื่อประสาทสารสื่อประสาทก่อให้เกิดสภาวะกับอารมณ์เชื่อมโยงซึ่งกันและกันหากเราเข้าใจต้นเหตุของสภาวะการกระทำเปลี่ยนคำพูดเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนผลลัพธ์ในชีวิตก็ย่อมเปลี่ยนพลังงานที่เกิดขึ้นภายในที่ส่งไปยังจิตวิญญาณก็จะเปลี่ยนอันนี้คือภาพรวมนะครับและมาดูกันว่าลำดับขั้นตอนที่มันก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมหาศาลในชีวิตนั้นมันทำงานกันอย่างไรก่อนที่จะเริ่มครับผมขออนุญาตให้คุณผู้ฟังหายใจเข้าลึกๆครับเพราะหนังสือเล่มนี้ขนาดคนสรุปยังรู้สึกว่ายากคนที่กำลังฟังอยู่น่าจะต้องทำความเข้าใจแต่ผมสัญญาครับผมจะทำให้เข้าใจง่ายที่สุดคำไหนที่มีศัพท์วิทยาศาสตร์แทรกมาผมจะอธิบายเพิ่มให้ไม่ต้องห่วงครับพร้อมไหมครับเรามาเริ่มกันในหนังสือเล่มนี้ครับดรโจ ดิสเพนซาได้สำรวจศักยภาพที่น่าทึ่งที่เรามีในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเองครับโดยใช้ความเข้าใจเรื่องพลังของสมองเราจะต้องเดินทางผ่านวิทยาศาสตร์ของการปรับตัวของสมองหรือ neuroplasticity ผมอยากให้คุณผู้ฟังจำคำนี้ไว้ครับ neuroplasticity คือความสามารถในการปรับตัวของสมองในก่อนศตวรรษที่ 19เรามีความเชื่อกันว่าสมองเมื่อมันถึงอายุ 25 แล้วมันจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้โครงสร้างของสมองกำหนดความคิดกำหนดคำพูดและการกระทำนั่นหมายความว่าเมื่อมนุษย์ 25 ปีขึ้นไปเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้เลย
เราเคยเชื่อกันแบบนั้นแต่วินาทีนี้ครับพอเราเจอคำว่า neuroplasticity นี่แหละครับสมองส่วนใดก็ตามที่ถูกใช้บ่อยๆมันจะปรับตัวอายุน้อยอาจจะปรับตัวง่ายอายุเยอะก็อาจจะปรับตัวช้านิดนึงแต่มันจะปรับตัวแน่ๆมันจะไม่คงสภาพตายตัวไปทั้งชีวิตเท่านี้ก่อนครับนี่คือ neuroplasticity สุดท้ายแล้วคุณผู้ฟังทุกท่านที่กำลังฟังผมอยู่ไม่ว่าท่านจะมีอายุเท่าไหร่มีวาสนาดีหรือไม่ดีในมุมมองของท่านเปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมดครับนี่แค่ส่วนแรกนะครับเปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมดครับนั่นหมายความว่าเรามี growth mindset ตั้งแต่วินาทีนี้แหละครับและเรามาเริ่มความจริงกันเดี๋ยวระหว่างคลิปนะครับผมจะมี tie in Course The Mastermind of Millionaire เพื่อที่ว่าจะทำให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจถึงกฎแห่งพลังงานมากขึ้นข้อแรกครับ The Power of Thoughts พลังของความคิดก่อนที่เราจะไปเข้าใจสมองซึ่งมันอยู่ลึกมากส่วนใหญ่เราน่าจะยังไม่เคยเห็นสมองของตัวเองนะครับถ้าเราโชคดีพอเราสัมผัสได้อย่างน้อยก็คือความคิดที่เป็นผลลัพธ์จากสมองถ้าไม่เชื่อทุกท่านหลับตาครับผมขออนุญาตให้คุณผู้ฟังดูความคิดของตัวเองตอนนี้ครับว่ามันมีอะไรผุดขึ้นมาภาพที่มันผุดขึ้นมาชัดขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกครับในระดับ1ไปจนถึงระดับ10ภาพที่มันอยู่ในความคิดของท่านเสียงในภาพนั้นเป็นอย่างไรครับเสียงมันจะค่อยๆปะทุขึ้นมามันชัดขึ้นในระดับ1 2 3 4 5ไปจนถึงระดับ10ความรู้สึกที่คุณผู้ฟังเห็นหรือรู้สึกในช่วงแห่งความคิดนั้นเป็นอย่างไรครับตื่นเต้นเบิกบานหดหู่ขนลุกความรู้สึกนั้นมันจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับในระดับที่1 2 3 4ไปจนถึงระดับที่10ความรู้สึกนั้นชัดเจนขึ้น 200% ทีนี้ลืมตาได้ครับเมื่อกี้คุณผู้ฟังไม่ได้ลุกไปไหนเลยครับหรือคุณผู้ฟังอยู่ดีๆก็สัมผัสได้ถึงความคิดตัวเองถามว่าความเป็นจริงมีอะไรเปลี่ยนไปไหมครับไม่มีครับคำถามที่สำคัญก็คือความคิดมีพลังใช่หรือไม่ทุกท่านรู้แล้วครับจากที่ทำเมื่อกี้และตรงนี้แหละครับดร.โจก็เลยได้เริ่มตรงนี้ความคิดส่วนใหญ่ของมนุษย์เป็นความคิดซ้ำๆเดิมๆและเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวความคิดเหล่านี้นำไปสู่รูปแบบพฤติกรรมที่ฝังลึกซึ่งอาจทำให้เราติดอยู่ในสภาวะอารมณ์และจิตใจเดิมๆก่อนอื่นครับจำคำว่า neuroplasticity ได้ไหมครับหากเราต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองเราก็จะต้องทำให้สมองเปลี่ยนแปลงการจะเปลี่ยนแปลงสมองความคิดก็จะต้องเปลี่ยนด้วยแต่ส่วนใหญ่แล้วเหตุผลที่การเปลี่ยนแปลงของมนุษย์ไม่ประสบผลสำเร็จสำหรับคนส่วนใหญ่คำตอบเดียวเลยครับเป็นเพราะว่าเขาใช้ชีวิตอยู่แต่ในช่วงความคิดเดิมๆเมื่อมีความคิดเดิมๆพลังงานที่เกิดขึ้นก็จะเป็นพลังงานเดิมๆการกระทำก็เป็นการกระทำเดิมๆวนลูปไม่จบไม่สิ้นการเปลี่ยนแปลงมันก็ไม่เกิดความเป็นไปได้ใหม่ก็ไม่ถือกำเนิดขึ้นนั่นเองเราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดครับความคิดกำหนดผลลัพธ์ที่อุบัติขึ้นในชีวิตด้วยความคิดเราเปลี่ยนแปลงโลกได้ทั้งใบเรามาต่อจากตรงนี้ครับการตระหนักรู้ถึงความคิดนี่แหละครับเป็นจุดแรกเริ่มที่จะทำให้คุณผู้ฟังเอาชนะพลังของสมองหรือยกระดับศักยภาพพลังของสมองดังนั้นครับมีแค่คุณผู้ฟังที่จะรู้ว่าใน1 วันความคิดอะไรมันเกิดขึ้นบ่อยหรือนานที่สุดผมอยากให้ทุกท่านลองจดความคิดที่เกิดขึ้นก็ได้ครับอย่างในตอนนี้ทุกท่านฟังคลิปนี้อยู่ดีๆความคิดมันก็ไปผุดเรื่องงานอยู่ดีๆมันก็ไปผุดเรื่องความสัมพันธ์ที่ไม่ลงรอยหรืออยู่ดีๆมันก็ผุดว่าอยากจะไปทำอย่างนั้นอยากไปทำอย่างนี้ดูมันไว้ครับเพราะอะไรเพราะเมื่อเรารู้ว่าเรากำลังคิดอะไรเมื่อความคิดที่ไม่ดีเกิดขึ้นเราจะรู้ได้โดยสามัญสำนึกและเราจะไปเปลี่ยนแปลงมันโดยอัตโนมัติแต่ถ้าเราไม่รู้ว่าเราคิดลบความคิดลบนั้นก็จะอยู่ไปเรื่อยๆเพราะเราไม่รู้ครับเปรียบเสมือนการเดินเข้าป่าครับแล้วเผอิญคุณผู้ฟังไปเหยียบกับดักหมีสิ่งแรกที่ต้องทำก่อนที่จะปลดตัวเองออกจากกับดักก็คือเราจะต้องรู้ตัวก่อนว่าเราเหยียบกับดักไปแล้วเห็นไหมครับนี่คือการเปรียบเปรยที่ผมให้คุณผู้ฟังเห็นภาพง่าย
คำถามที่เราจะมาดูกันต่อถ้าความคิดมันมีพลังแล้วความคิดมันมีอิทธิพลกับโลกกายภาพของเราขนาดไหนมันเปลี่ยนแปลงเราได้ขนาดไหนดรโจช่วยตอบพวกเราทีผมจะสวมหมวกเป็นดรโจนะครับดรโจท่านก็เขียนเอาไว้ว่าพลังของความคิดมีอิทธิพลต่อเราอยู่4ประการประการแรก an innate higher intelligence that gives us life and healing factor ความคิดกำหนดระดับพลังชีวิตและความสามารถในการฟื้นฟูคือการที่จะสรุปหนังสือเล่มนี้ผมจะต้องแนบมากับเล่มนี้ด้วยครับ You are placebo ความจริงเป็นแบบนี้ครับความคิดกับอารมณ์อยู่ด้วยกันครับอยู่ด้วยกันไม่แยกออกจากกันความคิดก่อให้เกิดอารมณ์และอารมณ์ก็ไปสนับสนุนความคิดอีกทีโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราไม่รู้ตัวยกตัวอย่างเช่นผมเป็นคนคิดลบเวลาทำงานหรืออะไรก็ตามมักจะคิดถึงวิกฤตและหายนะคิดถึงความเป็นไปไม่ได้ต่างๆนานาอารมณ์ที่มันควรจะเกิดขึ้นก็จะเป็นความกลัวความวิตกกังวลหรืออาจจะมีความโกรธเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยและเจ้าอารมณ์ที่มันเป็นพลังงานเนี่ยแหละครับมันจะไปสนับสนุนความคิดอีกทีและทีนี้ครับจากที่คิดลบอยู่แล้วก็จะคิดลบยิ่งกว่าเดิมความคิดกับอารมณ์จึงเป็นขั้วเดียวกันอารมณ์คือพลังงานจำประโยคคลาสสิกที่ผมบอกให้คุณผู้ฟังจำไว้ในหนังสือ You are placebo ได้ไหมครับทุกอย่างคือพลังงานพลังงานที่เหมือนกันจะดึงดูดกันเองอารมณ์ลบพลังงานลบจะดึงดูดสิ่งลบๆเข้ามาในชีวิตของท่านอันนี้คือกายภาพภายนอกกายภาพภายในคุณผู้ฟังเคยเครียดและปวดท้องไหมครับคุณผู้ฟังเคยเครียดและปวดหัวไหมครับคุณผู้ฟังเคยทำงานเครียดๆมากลับบ้านแล้วก็รู้สึกเหนื่อยไหมครับทั้งที่วันหนึ่งมันก็ไม่ได้ขยับอะไรคุณผู้ฟังเคยเครียดมากๆแล้วเผอิญครับเผลอไปพูดจาทำร้ายผู้อื่นโดยไม่รู้ตัวไหมครับมาจากสิ่งนี้ครับพลังงานลบส่งต่ออิทธิพลภายในร่างกายของท่านเช่นเดียวกันความเครียดหรือสภาวะของการเอาชีวิตรอด fight or flight หรือสู้หรือหนีนะครับมันก็จะไปทำให้ยีนที่ไม่ดีเกิดการทำงานเดี๋ยวตรงนี้ได้เรียนรู้ต่อแน่นอนครับแต่พูดง่ายๆก็คือพลังงานลบๆที่มันเกิดจากความคิดและอารมณ์ก็จะส่งผลลบต่อร่างกายของท่านเช่นเดียวกัน healing factor ก็จะไม่ทำงานทีนี้เปลี่ยนไปบริบทหนึ่งครับคุณผู้ฟังทำความคิดของตัวเองให้จดจ่ออยู่กับเรื่องที่ดีและความคิดที่ดีส่งต่ออารมณ์ที่ดีอาจจะเป็นความคิดของการขอบคุณสิ่งรอบตัวนึกถึงข้อดีของผู้อื่นเจ้าอารมณ์ที่ดีก็จะเกิดขึ้นพลังงานที่ดีนั่นเองครับก็จะส่งสัญญาณดีๆไปให้ร่างกายและก็สรรพสิ่งรวมไปถึงจิตวิญญาณด้วยนี่แค่ข้อแรกครับนี่คือภูมิปัญญาอันลึกลับที่ความคิดส่งอิทธิพลกับชีวิตของเราข้อที่ 2 Thoughts are real directly affect the body ความคิดมีตัวตนครับเพราะความคิดส่งสัญญาณไปที่ร่างกายหรือกายภาพเสมอและเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ฟังไปเรียน Epigenetics และจะไขคำตอบข้อนี้แบบชัดเจนเลยข้อที่ 3 We can reinvent ourselves เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ขึ้นอยู่กับว่าเราเชื่อหรือไม่พูดง่ายๆนะครับคุณผู้ฟังเองตัวผมเองมนุษย์ทุกคนบนโลกล้วนมีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองอยู่ที่ว่าความเชื่อของเขาคืออะไรถ้าเขาเชื่อว่าชีวิตนี้เปลี่ยนแปลงไม่ได้เขาก็จะส่งพลังงานนั้นไปให้ตัวเองจิตวิญญาณเรื่อยๆสุดท้ายการเปลี่ยนแปลงก็ไม่เกิดต้นเหตุไม่ได้มาจากไหนเลยครับความคิดเราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดด้วยความคิดจะเปลี่ยนแปลงโลกได้ทั้งใบและข้อที่ 4 ครับ With this intelligence we are capable of paying attention มนุษย์มีความสามารถในการจดจ่อหรือโฟกัสและความสามารถนั้นนี่เองแหละครับทำให้มนุษย์สามารถเอาชนะร่างกายสภาพแวดล้อมและเวลาผมจะสรุปง่ายๆนะครับมนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่สามารถจดจ่อได้ถึงแม้บางครั้งเรามักจะโดนดึงดูดความสนใจง่ายก็ตามนะครับแต่สิ่งใดที่เราจดจ่อสิ่งนั้นจะขยายใหญ่ขึ้นคุณผู้ฟังครับชีวิตในแต่ละวันของท่านกำลังจดจ่ออยู่กับเรื่องอะไรหลับตาครับแล้วรอดูว่าความคิดที่มันป๊อปอัพขึ้นมาคืออะไรครับท่านจดจ่อกับความวิตกกังวลท่านจดจ่อกับเรื่องที่ทำให้ท่านรู้สึกดี
ท่านจดจ่อกับสุขภาพอันดีงามของท่านหรือท่านจดจ่อกับความเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดขึ้นจนเกิดความหวาดกลัวลืมตาได้ครับคุณผู้ฟังจดจ่อกับอะไรอยู่ครับทุกวันนี้สิ่งใดที่จดจ่อสิ่งนั้นจะขยายใหญ่ขึ้นครับดังนั้นพยายามจดจ่อเรื่องที่ดีไว้ก่อนครับและเรามาดูส่วนต่อไปกันทีนี้ครับต่อไปนี้จะเป็นแง่มุมวิทยาศาสตร์ของสมองแบบจริงๆหายใจเข้าลึกๆครับผมเองก็ด้วยส่วนแรกที่เราต้องเข้าใจครับองค์ประกอบพื้นฐานของสมองที่มันส่งต่อความคิดเราจะต้องเข้าใจสมองก่อนเพื่อที่เราจะได้ยอมรับความเป็นมนุษย์ว่าเราใช้อารมณ์ในการดำเนินชีวิต 100% ส่วนเหตุผลคือสมมติฐานหรือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นโดยมีอารมณ์คอยเหนี่ยวนำหากผมจะพูดถึงโครงสร้างสมองให้ยากที่สุดนะครับมันอาจจะทำให้ท่านนึกถึงตอนมัธยมเลยสมองครับจะมีส่วนประกอบของ pineal gland ครับแล้วก็จะมี cerebellum มี brainstem ที่เปรียบเป็นดั่งก้านสมองยังมี amygdala มี hippocampus มี pituitary ครับ thalamus hypothalamus มี midbrain ที่อยู่ตรงกลางเปรียบเสมือนโซนที่ควบคุมอารมณ์มี corpus callosum กับ neocortex ที่แยกย่อยออกมาครับ neocortex เป็นสมองส่วนที่กำหนดความคิดเชิงเหตุผลโดยจะมี frontal lobe motor cortex sensory cortex temporal lobe ยังไม่หมดครับแต่เอาเท่านี้ก่อนครับจริงๆแล้วคุณผู้ฟังไม่ต้องรู้ลึกขนาดนั้นครับมันลึกเกินไปหากสรุปโครงสร้างสมองมาง่ายๆรู้แค่3ส่วนพอครับทีนี้น่าจะหายใจคล่องกันขึ้นโครงสร้างของสมองมี3ส่วนแรกคือ reptilian สมองส่วน reptilian มีหน้าที่ทำให้มนุษย์ปรารถนาที่จะเอาชีวิตรอดทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะไม่ตายนั่นเองสมองเรปทิเลียนครับจึงเป็นสมองส่วนที่ดึกดำบรรพ์ที่สุดซึ่งจะเชื่อมโยงอยู่กับสมองที่2ก็คือสมองส่วนลิมบิกหรือ midbrain ขอตั้งชื่อว่าลิมบิกนะครับสมองส่วนลิมบิกครับมีหน้าที่บริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะหรืออารมณ์เรปทิเลียนครับทำให้เรารู้สึกมีพฤติกรรมที่จะต้องเอาชีวิตรอดส่วนลิมบิกก็จะเป็นสมองส่วนอารมณ์ทั้ง2ตัวนี้ทำงานควบคู่กันไปกับส่วนที่3 neocortex ครับสมองส่วน neocortex คือสมองส่วนการคิดเชิงเหตุและผลสิ่งมีชีวิตทุกอย่างบนโลกครับมี reptilian และ limbic แต่มีแค่มนุษย์ครับที่ neocortex เกิดพัฒนาการอย่างสูงสุดถ้าเราไม่มี neocortex นะครับอย่างแรกเลยผมจะไม่สามารถสื่อสารภาษานี้กับคุณผู้ฟังได้ผมจะไม่เข้าใจกระบวนการคิด1ไป2ไป3ผมจะไม่เข้าใจตัวอักษรแต่ด้วยความที่มนุษย์มี neocortex ทำให้เราเกิดการตั้งคำถามเกิดการคิดเชิงวิเคราะห์ critical thinking นั่นเองรวมไปถึงการต่อยอดความรู้ที่มีอยู่และการอยากพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นเพราะเรามี neocortex ส่วน reptilian และ limbic ครับอารมณ์อยากได้นู่นอยากได้นี่รู้สึกกลัวรู้สึกเกลียดรู้สึกดีใจตื่นเต้นอะไรที่เกี่ยวกับอารมณ์ reptilian กับ limbic จัดการหมดเลยครับแต่ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ reptilian กับ limbic เปรียบเสมือนพี่ใหญ่ครับอยู่มานานเก๋าส่วน neocortex เพิ่งเกิดครับเป็นน้องใหม่ก็เลยยังไม่สามารถที่จะต่อกรกับพี่ใหญ่เช่นส่วนของ limbic และ reptilian ได้มันก็เลยเป็นเหตุผลครับตราบใดที่เราเป็นมนุษย์เราจะยังใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลเสมอครับเท่านี้เลยครับถึงแม้เราจะมีเหตุผลครับแต่สุดท้ายแล้วเราก็ยังตัดสินใจเหตุและผลโดยมีอารมณ์คอยเหนี่ยวนำที่คุณผู้ฟังต้องเข้าใจสิ่งนี้เพื่อที่จะได้เข้าใจธรรมชาติของมนุษย์เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ครับนี่คือส่วนแรกครับคุณผู้ฟังเข้าใจโครงสร้างของสมองอันเป็นที่เรียบร้อยแล้วพอถึงตรงนี้คุณผู้ฟังก็ไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าทำไมเวลาช่วงที่เหนื่อยช่วงที่เครียดช่วงที่หิวหรือช่วงที่กลัวการคิดอะไรที่มันเป็นเหตุเป็นผลมันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยเพราะช่วงเวลานั้นสมองส่วนอารมณ์ครับได้เข้ามาควบคุมสมองส่วนเหตุผลอันเป็นเรียบร้อยแล้วนั่นเองและในโลกนี้ส่วนใหญ่ไม่รู้สิ่งนี้ครับ
เขาอาจจะเผลอคิดไปเองว่าตัวเขานั้นมีเหตุผลแต่จริงๆแล้วใครก็ตามที่คิดว่าตัวเองมีเหตุผล 100% ส่วนใหญ่ใช้อารมณ์ 100% ครับมันคือความจริงเพราะสุดท้ายแล้วสมองกำหนดชีวิตของเราอยู่ทีนี้ส่วนต่อไปครับเรารู้โครงสร้างของสมองแล้วถ้าเราต้องการพัฒนาสมองล่ะครับดร.โจเราต้องรู้อะไรเราจะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของสมองที่จะกำหนดความคิดและผลลัพธ์ในชีวิตได้อย่างไรข้อที่2 neuroplasticity ครับข้อนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องการปรับตัวของสมองกันความสามารถของสมองในการเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือ neuroplasticity เป็นหัวใจสำคัญของหนังสือเล่มนี้ดร.โจอธิบายว่าทุกความคิดความรู้สึกและประสบการณ์จะสร้างการเชื่อมต่อของเซลล์ประสาทครับซึ่งเซลล์ประสาทจะมีการไซแนปจะมีตัวไซแนปคอยเชื่อมโยงซึ่งกันและกันยิ่งเรามีความคิดหรือพฤติกรรมแบบใดมากเท่าไหร่การเชื่อมต่อของเส้นประสาทก็จะยิ่งแข็งแรงมากขึ้นเท่านั้นการเลือกความคิดและการกระทำใหม่ที่ท่านตั้งใจเนี่ยแหละครับคือการปรับตัวของสมองที่จะเกิดขึ้นผมจะสรุปง่ายๆนะครับคุณผู้ฟังเคยได้ยินประโยคที่ว่า use it or lose it ไหมครับอะไรที่ใช้บ่อยๆมันจะยิ่งแข็งแกร่งเซลล์ประสาทส่วนใดก็ตามที่ถูกใช้งานบ่อยๆมันจะเชื่อมโยงและมันจะเกิดการแข็งแกร่งเกิดความแข็งแรงของเส้นประสาทดันมากขึ้นทีนี้แหละครับพลังนี้จะเป็นปัญหาหรือจะเป็นโอกาสขึ้นอยู่กับท่านเลยสมมุติในชีวิตแต่ละวันส่วนใหญ่มนุษย์คนหนึ่งใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับความคิดลบๆทำสิ่งที่ไม่ได้ก่อให้เกิดการพัฒนาใช้เวลาไปกับเรื่องไม่สำคัญเจ้าเซลล์ประสาทของการคิดเรื่องลบๆและพฤติกรรมทำเรื่องไม่สำคัญมันก็จะแข็งแรงขึ้นการจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ก็จะมีแรงต้านมากขึ้นสมมติครับมีคนคนหนึ่งอยากจะลดน้ำหนักแต่เผอิญครับโอ้โหช่วงก่อนหน้านี้กินขนมไม่ดูแลสุขภาพปล่อยให้ตัวเองน้ำหนักเกินไม่เคยออกกำลังกายนอนก็น้อยเซลล์ประสาทที่ไม่ดีในการดูแลสุขภาพมันก็จะแข็งแรงมากขึ้นและทีนี้แหละครับพอคนคนนั้นอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเขาจะเจอแรงต้านเยอะมากเขาอาจจะต้องใช้เวลานานกว่าคนอื่นในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่แต่ถึงอย่างไรก็ตามเขาสามารถเปลี่ยนแปลงได้ครับแล้วการเปลี่ยนแปลงคนคนนี้ต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะมีสุขภาพดีเขาจะต้องทำอย่างไรอย่างแรกเลยครับไม่ต้องคิดอะไรเลยลงมือทำก่อนลงมือทำบวกวินัยครับการมีวินัยกับสิ่งที่ทำมันคือการเชื่อมโยงเส้นประสาทแห่งวินัยมากขึ้นออกกำลังกาย10วันเส้นประสาทอาจจะเริ่มเชื่อมต่อกันแต่ถ้า10ปีเส้นประสาทแห่งวินัยการออกกำลังกายครับจะเชื่อมกันอย่างเหนียวแน่นวันไหนที่ไม่ได้ออกกำลังกายเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างนั่นแหละครับคือการที่เส้นประสาทแห่งวินัยได้เชื่อมต่อกันแล้วมันคือความหวังครับคุณผู้ฟังการจะเริ่มต้นสร้างกิจวัตรที่ดีหรือสร้างความคิดที่ดีช่วงแรกมันอาจจะยากเพราะสมองยังไม่ชินเซลล์ประสาทยังไม่เคยเชื่อมต่อกันแต่พอทุกท่านทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเซลล์ประสาทที่ดีจะเริ่มเชื่อมกันเรื่อยๆแล้วการเชื่อมกันของเซลล์ประสาทที่ดีมันต่อยอดไปสู่ความสำเร็จแน่ๆครับ use it or lose it ดังนั้นการปรับตัวของสมองจะมีโครงสร้างอยู่2แบบจะมีอยู่2รูปแบบครับแบบแรกคือการปรับตัวของโครงสร้างการปรับตัวนี้เกิดขึ้นเมื่อสมองสร้างหรือทำลายการเชื่อมต่อทางประสาทหรือ synapses เพื่อตอบสนองต่อการเรียนรู้และประสบการณ์ใหม่ๆยกตัวอย่างเช่นเมื่อคุณผู้ฟังฝึกทักษะใหม่ๆคลาสสิกครับขับรถเวลาคุณผู้ฟังขับรถยังจำวันแรกที่ต้องมองกระจกปรับกระจกดูเกียร์เหยียบเบรกบางทีหันไปมองเหยียบคันเร่งด้วยยังจำวันนั้นได้ไหมครับวันแรกที่ท่านขับรถแต่ทำไมกันครับพอขับมานานเรื่อยๆท่านสามารถทำทุกขั้นตอนทุกกระบวนการได้โดยไม่ต้องคิดด้วยซ้ำเพราะเซลล์ประสาทเกิดการเชื่อมโยงซึ่งกันและกันเรียบร้อยแล้วครับเซลล์ประสาทที่เป็นส่วนประกอบกับทักษะการขับรถของท่านอาจจะเป็นการมองการสังเกตการคาดการณ์การใช้เท้าเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกการหมุนพวงมาลัยการเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนกระจกเซลล์ประสาทเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยเกิดการเชื่อมโยงกันส่วนเซลล์ประสาทไหนที่มันไม่ค่อยได้ถูกใช้
มันก็จะหายไปเรื่อยๆมันก็จะฝ่อลงเรื่อยๆครับแต่จะฝ่อจนหายไปเลยไหมอาจจะไม่ครับอาจจะฝ่อไปแล้วสามารถกลับมาเคาะสนิมให้มันฟื้นได้นั่นเองขณะเดียวกันครับเส้นทางประสาทที่ไม่ได้ใช้ที่ผมบอกไปเมื่อกี้อาจจะถูกกำจัดออกไปบางส่วนที่เรียกว่า synaptic pruning ซึ่งการกำจัดส่วนที่ไม่ใช้ก็เพื่อที่จะเพิ่มที่ว่างให้กับส่วนที่จำเป็นนั่นเองเพราะพื้นที่ในนี้มีจำกัดครับกับรูปแบบการปรับตัวที่2 functional plasticity การปรับตัวของการทำงานครับเมื่อสมองบางส่วนได้รับความเสียหายครับอันนี้จะเกิดผลลัพธ์หรือการปรับตัวแบบนี้ขึ้นทันทีคุณผู้ฟังเคยเห็นไหมครับที่ว่าคนตาบอดเขาจะมีความสามารถในการใช้หูดีกว่าคนที่ตาปกตินั่นแหละครับสมองปรับตัวแบบนั้นครับอะไรที่ไม่ได้ใช้สมองจะเปลี่ยนพลังงานจากจุดนั้นไปไว้ในส่วนที่มันยังใช้ได้อยู่ซึ่งมหัศจรรย์มากนะครับหากเราสูญเสียการได้ยินแสดงว่าสมองไม่จำเป็นจะต้องเอาพลังงานไปใช้กับการได้ยินงั้นเอาพลังงานที่เหลือไปใช้กับการมองเห็นไปใช้กับการได้กลิ่นลิ้มรสหรือสัมผัสมหัศจรรย์มากครับนี่คือการปรับตัวในเชิงของการทำงานและต่อไปนี้จะเป็นรูปแบบการเอา neuroplasticity มาใช้กับสมองของท่านครับหากท่านทำแบบนี้บ่อยๆสมองของท่านจะเปลี่ยนโครงสร้างและมันจะนำพาชีวิตที่ท่านปรารถนามาเรื่อยๆข้อแรกเรียนรู้สิ่งใหม่ครับใช่ครับตอนนี้คุณผู้ฟังก็กำลังทำอยู่ครับเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอย่าปล่อยให้ตัวเองเรียนรู้แต่สิ่งเดิมๆเพราะเมื่อเราอยู่กับความคิดเดิมๆความเป็นไปได้ใหม่มันก็จะไม่เกิดทุกครั้งเวลาเราเรียนรู้สิ่งใหม่ครับอาจจะเป็นภาษาใหม่กิจกรรมใหม่ๆทำอาหารออกกำลังกายสมองจะปรับตัวแล้วสร้างการเชื่อมต่อใหม่ๆซึ่งมันจะส่งเสริมความสามารถในการคิดเชิงลึกด้วยครับมันจะทำให้เกิด neuroplasticity สมองจะเกิดความแข็งแรงในบางส่วนของเซลล์ประสาทมากขึ้นดังนั้นครับอย่าหยุดเรียนรู้ครับ lifelong learning ข้อที่2การทำสมาธิและการฝึกจิตครับทำไมการทำสมาธิและการฝึกจิตมันมีผลต่อการปรับตัวของสมองกันดร.โจท่านบอกว่าการฝึกจิตหรือการทำสมาธิคือการช่วยกระตุ้นการเปลี่ยนแปลงของคลื่นสมองครับคลื่นสมองครับที่เราพูดกันบ่อยๆครับอัลฟาทีตาเบต้าแกมมาอะไรก็ตามแต่คลื่นสมองเปรียบเสมือนสภาวะที่จะทำให้สมองปรับตัวได้ง่ายมากขึ้นยกตัวอย่างครับยังจำเด็กทารกได้ไหมครับผมไม่น่าถามว่าคุณผู้ฟังยังจำตอนตัวเองเป็นทารกได้ไหมเพราะไม่น่าจะจำได้เราน่าจะเคยเห็นเด็กทารกเหตุผลอะไรกันที่เด็กทารกใช้เวลา 90% ไปกับการนอนผมจะอธิบายเชิงวิทยาศาสตร์เล็กน้อยนะครับการนอนทำให้เราได้กลับเข้าไปเชื่อมอยู่กับสมองขึ้นเดลต้าซึ่งเป็นคลื่นสมองที่นิ่งที่สุดโดยเฉพาะเด็กทารกครับคลื่นสมองของพวกเขาจะมีเป็นแค่เดลต้าทีตาเพราะคลื่นเหล่านี้คือสภาวะที่เหมาะสมในการทำให้สมองเกิดวิวัฒนาการเด็กทารกเขาเพิ่งเกิดครับสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดคือการมีชีวิตรอดเขาจะต้องวิวัฒนาการให้เร็วที่สุดมารดาธรรมชาติจึงสั่งให้เขานอนเพื่อที่คลื่นสมองจะเป็นเดลต้าการทำสมาธิก็คือการเปลี่ยนคลื่นสมองของเราให้ไปอยู่ในคลื่นที่นิ่งเช่นอัลฟาเทตาหรือเดลต้านะครับยิ่งเราเป็นผู้ใหญ่คลื่นสมองของเราจะเริ่มไปอยู่กับคลื่นที่มันไม่นิ่งเช่นเบต้าสูงเบต้ากลางเบต้าต่ำแยกได้เป็นแบบนี้อีกนะครับแต่การทำสมาธิมันคือการสร้างสภาวะให้สมองเกิดการวิวัฒนาการครับผมเฉลยเลยก็ได้ครับคุณผู้ฟังสงสัยไหมครับทำไมผมถึงพูดชัดถ้อยชัดคำผมถึงสามารถอธิบายเรื่องยากๆให้ทุกท่านเข้าใจง่ายผมฝึกครับผมฝึกให้สมองได้อยู่กับสภาวะที่นิ่งและให้เขาปรับตัวเองและผมไม่ได้ไปทำอะไรกับเขาโดยตรงผมแค่ฝึกครับทุกท่านและทุกท่านก็ทำได้ครับเพียงแค่ต้องมีวินัยเท่านั้นเองทีนี้ตัวที่3ครับคุ้นเคยครับตัวนี้คลาสสิกออกจากคอมฟอร์ตโซนบ่อย
มันคือการปรับตัวในสภาวะที่ไม่คุ้นเคยเมื่อเราต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่คุ้นเคยครับสมองจะปรับตัวด้วยการสร้างวงจรใหม่เพื่อตอบสนองต่อความท้าทายยกตัวอย่างเช่นสำหรับบางท่านนะครับที่เคยต้องใช้ชีวิตที่ต่างประเทศจะรู้เลยว่าในช่วงแรกของการปรับตัวมันคือหนังชีวิตเรื่องหนึ่งเลยวัฒนธรรมเปลี่ยนภาษาเปลี่ยนอาหารการกินเปลี่ยนการวางตัวเปลี่ยนแต่มันจะยากแค่ช่วงแรกพออยู่ไปเรื่อยๆสมองเริ่มปรับตัวท่านก็จะเริ่มใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนได้ง่ายมากขึ้นต้นเหตุที่ทำให้ท่านใช้ชีวิตได้ง่ายมากขึ้นก็เป็นเพียงเพราะสมองปรับตัวครับแล้วการกระทำความคิดก็เปลี่ยนตามดังนั้นครับหากท่านต้องการก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสมองออกไปเจอคนใหม่ๆไปสถานที่ใหม่ๆไปทำสิ่งใหม่ๆอ่านหนังสือเล่มใหม่ๆทำสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่ามันท้าทายเรื่อยๆออกจากกรอบเดิมๆแล้วท่านจะเจอความเป็นไปได้ใหม่ครับเอาละครับจบเรื่อง neuroplasticity ไว้เพียงเท่านี้เรามาผ่อนคลายกันผมให้คุณผู้ฟังคลายไหล่ตัวเองครับเพราะมันน่าจะเป็นความรู้ที่ตึงพอสมควรหายใจเข้าลึกๆครับแล้วก็จะหักนิ้วจะบิดขี้เกียจอะไรเชิญเลยครับเพราะต่อจากนี้ลึกกว่าเดิมเดี๋ยวจะมีลึกกว่าเดิมครับค่อยๆทำนะครับโอเคเรามาดูส่วนที่3กันการเชื่อมโยงระหว่างจิตใจและร่างกายทีนี้ครับเราจะมาพูดเรื่องของจิตวิญญาณกับร่างกายกันแล้วคุณผู้ฟังยังจำหนังสือ You Are Placebo ได้ไหมครับสำหรับข้อนี้ผมจำเป็นจะต้องพึ่งพาองค์ความรู้จากหนังสือเล่มนี้ดร.โจ ดิสเพนซาได้เริ่มต้นแบบนี้ครับความคิดก่อให้เกิดอารมณ์อารมณ์เป็นพลังงานพลังงานจากอารมณ์ส่งไปที่จิตวิญญาณพลังงานดีจิตวิญญาณก็ดีจิตวิญญาณที่ดีจะดึงดูดสิ่งที่ดีๆพลังงานลบก็ตรงกันข้ามครับกับอีกส่วนหนึ่งอารมณ์พลังงานก็มีอิทธิพลกับร่างกายมหาศาลเช่นกันเหมือนที่ผมได้กล่าวไว้ในตอนแรกแต่มันจะมีอยู่องค์ประกอบหนึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากและคุณผู้ฟังจะเข้าใจเลยว่าเราสามารถเอาชนะกรรมพันธุ์หรือพันธุกรรมของเราได้ความจริงก็คือมนุษย์ครับเคยเชื่อว่าเราจะเป็นแบบที่พ่อแม่ของเราเป็นหน้าตาสีผิวสีผมถ้าเป็นเรื่องกายภาพภายนอกอาจจะมีบางส่วนที่เราจะต้องเหมือนท่านเราจะต้องเหมือนคุณพ่อคุณแม่แต่เรื่องภายในครับนิสัยความคิดการกระทำทัศนคติเราสามารถเปลี่ยนตัวเองให้แตกต่างจากคุณพ่อคุณแม่ของเราได้โดยสิ้นเชิงครับสิ้นเชิงเลยซึ่งถ้าผมเอาสิ่งนี้ไปบอกผู้คนในศตวรรษที่18ผมจะโดนมองว่าตัวเองเป็นพ่อมดเลยนะครับเพราะทุกคนต่างเชื่อว่าเราจะมีความคิดนิสัยใจคอเหมือนพ่อแม่ของเราเท่านั้นแต่ด้วยการวิวัฒนาการของวิทยาศาสตร์ต้องขอบคุณนักวิทยาศาสตร์ครับที่ค้นหาสิ่งนี้เจอดร.โจ ดิสเพนซาครับจึงได้บอกเอาเลยว่าเราเปลี่ยนแปลงได้มากกว่าที่เราคิดมหัศจรรย์ไหมครับดร.โจครับท่านได้บอกไว้ถึงสิ่งนี้ครับความเชื่อมโยงลึกซึ้งระหว่างจิตใจและร่างกายผ่านการทำงานของ neurotransmitter หรือสารสื่อประสาทพูดง่ายๆก็คือสมองส่งพลังงานไปที่ร่างกายนั่นแหละครับสารสื่อประสาทมันจะถูกปล่อยออกมาตามความคิดและอารมณ์ของเราเมื่อเราคิดในเชิงลบร่างกายจะตอบสนองโดยการผลิตสารเคมีเช่นคอร์ติซอลสารสื่อประสาทก็คือฮอร์โมนนั่นเองครับมันเป็นฮอร์โมนความเครียดที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยรวมของเราในทางตรงกันข้ามการจดจ่อในเรื่องเชิงบวกหรือการคิดในเชิงบวกจะสร้างสภาวะของโฮมิโอสเตซิสครับเขาจะช่วยให้ร่างกายผลิตสารเคมีที่ดีต่อสุขภาพเช่นโดพามีนและออกซิโทซินตรงนี้ผมจะเพิ่มเติมนิดนึงนะครับฮอร์โมนสมองคิดแล้วความคิดส่งพลังงานไปยัง neurotransmitter บอกกับต่อมฮอร์โมนว่าผลิตตัวนี้แสดงว่า neurotransmitter เป็นสารสื่อประสาทระหว่างสมองกับฮอร์โมนนั่นเองยังตามทันนะครับเรามาต่อกันแล้วการเชื่อมโยงระหว่างร่างกายและจิตใจจึงเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลย mind body connection ร่างกายส่งผลต่อจิตใจจิตใจก็ส่งผลต่อร่างกายเช่นเดียวกันดังนั้นครับความคิดอารมณ์ความเป็นอยู่ทางจิต
ส่งผลต่อสุขภาพกายการเชื่อมโยงนี้แสดงให้เห็นว่าร่างกายที่เรามีอยู่ในตอนนี้เป็นผลพวงมาจากความคิดของเราด้วยรูปร่างหน้าตาสีผิววันไหนเครียดมากๆหน้าเหี่ยววันไหนอารมณ์ดีหน้าสดชื่นดังนั้นครับไขคำตอบครับการทำสมาธิการทำให้ตัวเองอารมณ์ดีหน้าเราจะเด็กขึ้นนั่นเองและไม่ต้องเสียเงินสักบาทครับร่างกายจะเปลี่ยนไปตามความคิดของเราและก่อนหน้านี้ผมได้อธิบายไปแล้วว่าถ้าจิตใจมันจะส่งผลต่อร่างกายแสดงว่าเราก็ควรที่จะจดจ่อกับความคิดเชิงบวกพยายามอย่าจดจ่อกับเรื่องเชิงลบทุกท่านรู้แล้วครับทีนี้ลองเปลี่ยนบริบทถ้าหากร่างกายส่งผลต่อจิตใจแล้วเราจะดูแลร่างกายได้อย่างไรเพราะอย่างน้อยเรายังจับแขนจับขาจับหน้าตัวเองได้แต่จิตใจเราจับไม่ได้เราทำได้แค่รู้สึกทำตามนี่ครับแล้วร่างกายจะสนับสนุนจิตใจข้อแรกออกกำลังกายครับแน่นอนว่าสิ่งนี้การพัฒนาตัวเองเขาน่าจะพูดกันไว้เยอะและคุณผู้ฟังเองก็ได้ทำไว้บ้างแล้วการออกกำลังกายส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อสุขภาพจิตเพราะมันจะทำให้เกิดการสื่อประสาทไปยังฮอร์โมนที่ดีครับฮอร์โมนแห่งความสุขเอนโดรฟินเซโรโทนินและโดพามีนซึ่งมันจะทำให้ท่านควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นและถ้าเราควบคุมอารมณ์ได้เราก็ควบคุมชีวิตของเราได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองครับวิธีที่2อาหารครับโภชนาการอาหารที่เรารับประทานมีบทบาทสำคัญในการทำงานของสมองอาหารที่ไม่ดีโดยเฉพาะอาหารที่มีน้ำตาลและไขมันไม่ดีในปริมาณที่สูงมันก็ส่งผลต่อสมองลองสังเกตดูครับมื้อไหนอาหารดีต่อสุขภาพท่านกินเสร็จท่านรู้สึกดีท่านรู้สึกเฟรชหรือสดชื่นแต่มื้อไหนที่กินไขมันไม่ดีอาหารที่มันอุดมไปด้วยน้ำตาลมากๆเข้าอยู่ดีๆท่านก็รู้สึกหมดแรงท่านรู้สึกหงุดหงิดง่ายอาหารครับมันคือเชื้อเพลิงครับดังนั้นอาหารที่อุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า3สารต้านอนุมูลอิสระและวิตามินที่พบได้ในผักผลไม้จะช่วยบำรุงสมองความจริงก็คือถ้ามีอาหารมาวางตรงหน้าคุณผู้ฟังตอบได้ครับว่าอาหารนั้นมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์มีมากหรือมีน้อยท่านตอบได้ครับจะเลือกอาหารที่มาจากออร์แกนิกธรรมชาติหรือไม่ปรุงแต่งหรือถ้าปรุงแต่งก็ปรุงแต่งน้อยๆท่านดูออกครับแล้วเรามาดูข้อที่3กันการเชื่อมโยงระหว่างลำไส้และสมองครับ gut brain axis สำหรับข้อนี้ครับคุณโรสน่าจะถูกใจสิ่งนี้ครับก็คือเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่เราถ่ายอินในช่วงแรกนะครับซึ่งแน่นอนว่าคุณภาพของลำไส้ส่งผลต่อสุขภาพสมองและร่างกายต้องขอบคุณคุณโรสด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุนสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้แต่เรามาดูตรงนี้กันก่อนหนึ่งในด้านที่น่าสนใจในการเชื่อมโยงระหว่างจิตใจกับร่างกายก็คือลำไส้กับสมองครับหรือ gut brain axis มันหมายถึงการสื่อสารระหว่างระบบย่อยอาหารกับสมองทำไมเวลาเราเครียดแล้วอาหารไม่ย่อยเพราะเขาเชื่อมต่อกันครับเขาจะต้องเชื่อมต่อซึ่งกันและกันเหตุผลเป็นแบบนี้ครับสมองใช้พลังงานเยอะและอาหารก็เป็นพลังงานอาหารส่วนใหญ่ที่เรากินเข้าไปจะไปอยู่ไหนครับลำไส้ดังนั้นหากสมองต้องการพลังงานให้ด่วนที่สุดถ้าผมเป็นสมองผมก็จะบอกลำไส้ว่าขอพลังหน่อยครับผมคงไม่ไปขอพลังกับหัวใจไม่ไปขอพลังกับตับไม่ไปขอพลังกับกล้ามเนื้อไหมครับผมไปขอพลังกับกระเพาะอาหารเลยง่ายสุดหรือลำไส้ดังนั้นครับลำไส้จึงมีเส้นประสาทหลายล้านเส้นจนเรากล้าเรียกมันว่ามันคือสมองที่2มีจุลินทรีย์จำนวนมากที่สามารถส่งผลต่อสุขภาพจิตการวิจัยแสดงให้เห็นว่าการไม่สมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้จะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพจิตครับวิตกกังวลซึมเศร้าเครียดดังนั้นครับการรักษาสุขภาพลำไส้ด้วยการทานโปรไบโอติกหรือจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมทายอินไปช่วงแรกก็ได้นะครับส่งผลต่อสุขภาพจิตครับและย้ำอีกครั้งนี่ไม่ใช่การโฆษณาครับนี่คือแฟกต์ครับนี่คือวิทยาศาสตร์และสุดท้ายครับตัวที่4ข้อนี้คิดว่าง่ายที่สุดและผมจะให้คุณผู้ฟังทำด้วยเลยบุคลิกภาพครับผมขออนุญาตให้คุณผู้ฟังครับยกแขนขึ้นมาครับแล้วก็ทำท่าเหมือนว่ากำลังชนะหรือได้รางวัลอะไรบางอย่างแล้วนั่งหลังให้ตรงครับตามองไปข้างหน้าทีนี้เอามือลงได้ครับยื่นหน้าอกครับ
รู้สึกอย่างไรบ้างครับรู้สึกอยู่ดีๆก็มีความสุขหรือรู้สึกมีความฮึกเหิมขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้ไปทำอะไรมากมายเลยเพียงแค่เราเปลี่ยนบริบทท่าทางมีผลต่ออารมณ์ครับดังนั้นปรับบุคลิกภาพของท่านให้ดีอยู่เสมอผมขออนุญาตนำกฎจากดรจอร์แดนปีเตอร์สันครับจงยืนให้ตัวตรงอกผายไหลพึงจงใช้ชีวิตด้วยการมีท่าทีแบบผู้ชนะและท่านจะเป็นผู้ชนะนี่คือข้อที่4ครับท่าทางกายจะมีอิทธิพลต่อสภาวะอารมณ์การยืนหรือนั่งหลังตรงจะเสริมสร้างความมั่นใจและปรับปรุงอารมณ์และอารมณ์อันเป็นพลังงานนั้นก็จะส่งไปที่สมองนั่นเองทีนี้ครับทุกท่านผมพูดถึงการเชื่อมระหว่างจิตใจและร่างกายไปแล้วหลังจากนี้จะลึกกว่าเดิมแล้วนะครับขอให้คุณผู้ฟังหายใจเข้าลึกๆครับผ่อนคลายไหล่ของตัวเองต่อจากนี้เราจะพูดถึงวิทยาศาสตร์ที่เล็กที่สุดขออนุญาตย้อนกลับไปในคลิปจักรวาลและจิตวิญญาณหรือควอนตัมและจิตวิญญาณควอนตัมคือกฎฟิสิกส์ในโลกระดับของอะตอมซึ่งมันเล็กที่สุดถูกต้องไหมครับมนุษย์เราเองก็มีโลกควอนตัมของเราเช่นกันเป็นโลกที่เล็กที่สุดถ้าเราไขความลับความเล็กจิ๋วนี้ได้ท่านจะกลายเป็นผู้อยู่เหนือมนุษย์ทันทีเรามาดูกันว่าผมพูดเกินจริงหรือเปล่าต่อจากนี้เราจะพูดในแง่มุมที่ลึกซึ้งที่สุดเข้าใจได้อาจจะยากหรือซับซ้อนในบางจุดแต่ถึงอย่างไรก็ตามท่านต้องรู้บทเรียนนี้แพงมากขอให้ทุกท่านรับสิ่งนี้ไว้เพราะชีวิตท่านจะไม่เหมือนเดิมจากวินาทีนี้ Epigenetics ครับ Epigenetics คือแนวคิดซึ่งเป็นการศึกษาเกี่ยวกับวิธีที่ร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับของยีนส์พูดง่ายๆก็คือสิ่งแวดล้อมพฤติกรรมหรือความคิดของเรามีอิทธิพลต่อการแสดงออกของยีนโดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงลำดับพันธุกรรมหรือ DNA ดั้งเดิมของเราเลยดรโจดิสเพนซ่าเน้นว่าแม้รหัสพันธุกรรมจะเป็นแผนผังสำหรับโครงสร้างชีวภาพของเราแต่มันก็ไม่ได้ตายตัวคุณผู้ฟังยังจำคำว่า DNA ได้ไหมครับเราได้ DNA มาจากใครครับคุณพ่อคุณแม่และเราก็เคยเชื่อกันว่าหากเรามี DNA แบบคุณพ่อคุณแม่เราก็เปลี่ยนแปลงมันไม่ได้แล้วเราจะเป็นไปตามคุณพ่อคุณแม่แต่ความจริงแล้วก็คือใน DNA มียีนส์ครับยีนส์คืออนุภาคที่เล็กที่สุดเปรียบได้ดังกับอะตอมในโลกกายภาพและยีนส์ครับมีทุกรูปแบบเลยมียีนส์ดีมียีนไม่ดีมียีนส์แห่งความสำเร็จมียีนส์แห่งความล้มเหลวมียีนส์แห่งความเป็นผู้นำมียีนส์แห่งความเป็นผู้หมดอะไรตายอยากยีนทุกตัวที่ดีและแย่อยู่ในตัวเราซึ่งมันคืออนุภาคที่เล็กที่สุดและประเด็นสำคัญคือเราเลือกได้ว่าเราจะเปิดใช้ยีนส์ตัวไหนครับโอ้มันเริ่มดูลึกลับแล้วใช่ไหมครับนี่แหละครับพอๆกับโลกควอนตัมเลยตรงนี้เรามาเริ่มกันแบบนี้กันครับขออนุญาตย้อนกลับไปในวิทยาศาสตร์แบบควอนตัมและนิวโทเนียนครับโลกกายภาพของเราถูกประกอบขึ้นจากอะตอมซึ่งเป็นอนุภาคที่เล็กที่สุดถูกต้องไหมครับร่างกายของเราก็ถูกประกอบขึ้นมาจากยีนส์ครับซึ่งมันจะส่งสัญญาณและพลังงานให้กับระบบภายในร่างกายของเราแต่จริงๆแล้วยีนส์อาจจะไม่ใช่อนุภาคแรกเริ่มของเราอนุภาคแรกเริ่มของเราก็คือเซลล์ครับซึ่งเซลล์ใหญ่กว่ายีนเซลล์ของมนุษย์ในช่วงแรกเกิดมันมีขนาดเท่าไหร่นึกภาพตามผมครับคุณผู้ฟังหยิบต้นหญ้าขึ้นมาต้นหนึ่งแล้วก็เด็ดใบมันมา1 ใบเอาไปจุ่มน้ำสะบัด7 ครั้งนั่นแหละครับขนาดเซลล์ของมนุษย์ช่วงแรกเริ่มเล็กมากใช่ไหมครับแต่เผอิญครับในเซลล์นั้นก็ยังมีโครโมโซมมีนิวเคลียสมี DNA แล้วก็มียีนอยู่ข้างในลองคิดดูสิครับว่ามันจะเล็กขนาดไหนแต่ส่วนที่คุณผู้ฟังจำเป็นต้องรู้ก็คือการเปิดใช้ยีนครับหากเราเข้าใจการทำงานของยีนและเราเปลี่ยนการทำงานของมันได้ร่างกายนิสัยความคิดทุกอย่างในชีวิตจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเฉกเช่นเดียวกันท่านจะกลายเป็นผู้อยู่เหนือความเป็นมนุษย์ในทันทีซึ่งคำว่า epigenetics ก็แปลได้ว่าเหนือพันธุกรรมครับ
เหนือมนุษย์ยีนทำงานอย่างไรล่ะถ้าหากยีนมันมหัศจรรย์ขนาดนั้นไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิครับดรโจว่ายีนมันมีที่มาที่ไปอย่างไรเรามาเริ่มกันครับร่างกายของเรามีอวัยวะลึกลงไปส่องเข้าไปภายในมีสมองมีปอดมีตับหัวใจม้ามเส้นเลือดน้ำเหลืองและอีกนับไม่ถ้วนที่คอยทำงานกันอย่างสมัครสมานสามัคคีลึกลงไปในอวัยวะเหล่านั้นล้วนเกิดการประกอบขึ้นมาจากเซลล์ในเซลล์เหล่านั้นมีนิวเคลียสซึ่งเป็นบ้านของแหล่งกำเนิดพันธุกรรมในนิวเคลียสมีโครโมโซมซึ่งเปรียบเสมือนกลุ่มก้อนของ DNA ที่กำลังอาศัยอยู่รวมกันนึกภาพทรายครับคุณผู้ฟังไปหยิบทรายมา1 กำมือมันก็คือก้อนทรายแต่ในก้อนทรายเหล่านั้นมันก็คือทรายจำนวนอนันต์ครับจำนวนมหาศาลอยู่รวมกันถ้าคุณผู้ฟังหยิบทรายมาสักเม็ดหนึ่งมันจะเล็กมากๆหากเทียบกับก้อนทรายถูกต้องไหมครับเจ้าเม็ดทรายเม็ดเล็กๆนั้นก็คือ DNA และใน DNA ครับมียีนส์อยู่ข้างในผมคงไม่ต้องอธิบายนะครับมันเล็กขนาดไหนผมก็คงจินตนาการได้ไม่ถึงระดับนั้นเหมือนกันดังนั้นใน DNA จึงมียีนส์นี่คือส่วนที่เล็กที่สุดซึ่งมีหน้าที่อะไรยีนส์มีหน้าที่รอคอยสัญญาณหรือพลังงานจากเซลล์และยังจำได้ไหมครับหากเราเปลี่ยนแปลงในอะตอมในโลกกายภาพได้ทุกอย่างที่มองเห็นก็จะเปลี่ยนตัวเราก็เชกเช่นเดียวกันในร่างกายของเรามีมัลติเวิร์สของเราทุกเวอร์ชันซ่อนอยู่ครับความเป็นไปได้มีไม่สิ้นสุดเชกเช่นเดียวกับโลกควอนตัมเราเพียงแค่ต้องรู้ว่าเราจะเปิดใช้ยีนส์ตัวไหนยีนส์ดียีนส์แย่ยีนแห่งความขี้เกียจยีนแห่งความขยันคำถามก็คือสมมติอยากประสบความสำเร็จอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นแล้วต้องใช้ยีนส์ที่ดีแล้วเปิดใช้ยังไงตรงนี้คือจุดที่แพงมากทุกท่านฟังให้ดีนะครับยีนส์ในทางร่างกายเราจะเป็นคนดีหรือเลวขึ้นอยู่กับว่าเราส่งสัญญาณไปที่ยีนส์ตัวไหนยีนส์ตัวไหนถูกใช้บ่อยมากกว่ากันยีนส์บางตัวถูกปิดชั่วคราวไปจนถึงปิดถาวรบางตัวก็ถูกใช้ชั่วคราวไปจนถึงไม่เคยถูกใช้งานเลยและตัวไหนที่ถูกใช้บ่อยๆก็จะแข็งแกร่งตัวไหนที่ไม่ถูกใช้ก็จะถดถอย use it or lose it และย้อนกลับไปในคลิป placebo ครับประโยคที่ผมให้คุณผู้ฟังจำยังจำได้ไหมครับทุกสรรพสิ่งคือพลังงานและพลังงานที่มันเหมือนกันจะเข้าหากันยีนก็เชกเช่นเดียวกันครับมันจะรับพลังงานที่คล้ายกับมันเสมอการเปิดใช้งานยีนก็คือความคิดของเราส่งผลต่ออารมณ์มีพลังงานนั้นเปรียบเสมือนสัญญาณบางอย่างที่จะส่งทะลุเข้าไปยังเซลล์และเซลล์พอเห็นสัญญาณนี้ก็จะส่งสัญญาณนี้แหละไปที่ยีนที่สามารถรับสัญญาณนั้นได้หากคุณผู้ฟังใช้เวลาส่วนใหญ่คิดแต่เรื่องที่ดีใช้ชีวิตด้วยการสร้างพฤติกรรมความสำเร็จหรืออะไรก็ตามที่ทำให้คุณมีพลังงานชีวิตมากขึ้นเซลล์ครับก็จะรับสัญญาณนั้นแล้วมันก็จะส่งสัญญาณนั้นไปยัง DNA และยีนส์ส่วนยีนตัวไหนที่มันอาจจะเป็นยีนส์ที่ไม่ดีแล้วกันครับมันก็จะไม่สามารถรับสัญญาณนั้นได้เพราะพลังงานที่ไม่เหมือนกันก็จะไม่ดึงดูดกันมหัศจรรย์ไหมครับคุณผู้ฟังผมก็จึงจะถามอีกครั้งครับเวลาส่วนใหญ่ในชีวิตของเราจดจ่ออยู่กับเรื่องอะไรอารมณ์ของเราอยู่ในสภาวะแดนบวกหรือแดนลบและไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบมันจะมีผลตามมาเสมอครับทีนี้ครับ หากท่านต้องการเปิดใช้ยีนที่ดีหรือยีนอะไรก็ตามที่มันทำให้ท่านประสบความสำเร็จท่านก็จะต้องส่งพลังงานที่ดีไปเพราะพลังงานจะดึงดูดกันเพื่อที่จะเข้าใจสิ่งนี้ผมจะให้คุณผู้ฟังได้ดูคำถามนะครับเผื่อว่าบางท่านอาจจะมีข้อสงสัยอยู่หรือจะคอมเมนต์ถามก็ได้นะครับตอบไม่ตอบอีกเรื่องหนึ่งนะครับบางครั้งอ่านไม่ทันจริงๆ
ใครเป็นคนสั่งการกันเล่าว่ายีนตัวไหนจะต้องถูกเปิดหรือปิดตัวไหนจะต้องทำงานตัวไหนจะต้องหยุดทำงานใครเป็นคนสั่งการคำตอบคือเซลล์ครับเซลล์เปรียบเสมือนคนที่คอยรับสัญญาณหรือรับพลังงานจากสมองหรือความคิดของเราอ้าวแล้วเซลล์รับพลังงานจากใครหรือมันรับพลังงานมาจากสิ่งใดกันเล่าเซลล์รับพลังงานมาจากเจ้านายของมันแล้วใครคือเจ้านายของมันมนุษย์ครับตัวเราคือเจ้านายเราจึงมีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงมันแบบ 100% ครับและพอคุณผู้ฟังเข้าใจสิ่งนี้ท่านได้รู้วิถีของการเป็น epigenetics เป็นที่เรียบร้อยท่านได้รู้ถึงการแปรเปลี่ยนอนุภาคที่เล็กที่สุดในโลกแห่งชีววิทยามันคือควอนตัมในเชิงของชีววิทยานี่เองครับสุดท้ายแล้วเจ้านายที่เป็นมนุษย์ส่งสัญญาณหรือพลังงานอย่างไรความคิดของเขาเองครับความคิดก่อให้เกิดสภาวะก่อให้เกิดพลังงานและพลังงานที่ส่งไปยังเซลล์จะถูกรับเข้าไปเชื่อมต่อกับยีนส่วนจะไปเชื่อมกับยีนตัวไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านส่งพลังงานอะไรไปผมจึงขอพูดประโยคนี้อีกครั้งครับเราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดความคิดก่อให้เกิดผลลัพธ์แก่เราด้วยความคิดเราเปลี่ยนแปลงโลกได้ทั้งใบทีนี้ครับคุณผู้ฟังผ่อนคลายครับจบครับเนื้อหา epigenetics หายใจเข้าลึกๆครับแล้วก็บิดขี้เกียจเล็กน้อยครับหรือจะไปพักห้องน้ำก็ได้ระหว่างนี้ครับคุณผู้ฟังเข้าใจแล้วว่าเรื่องราวเหล่านี้มันลึกซึ้งขนาดไหนและผมได้ยังเจาะลึกไปอีกในคลาสออนไลน์เดือนตุลาคมนี้ The Mastermind of Millionaire เรามาดูกันครับว่าในนั้นมีอะไรบ้างนี่คือวิชาที่ทรงพลังที่สุดที่พวกเราจะมอบให้แก่ท่านมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ตั้งแต่ระดับกายภาพไปจนถึงจิตวิญญาณหากทุกท่านสามารถทำให้3องค์ประกอบนี้มีพลังงานที่สูงได้ความเป็นไปได้ใหม่จะเกิดครับและทั้งหมดนั้นอยู่ในตัวท่านมาตั้งแต่แรกแล้วการเรียนรู้และการศึกษาคือสิ่งที่กำหนดอิสรภาพในชีวิตด้วยสิ่งนี้จะทำให้คนกล้าคิดกล้าทำกล้าฝันและกล้าจินตนาการด้วยการศึกษาเราจะสร้างโลกใหม่ได้ทั้งใบนี่คือเหตุผลที่เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันในคลาสออนไลน์นะครับ The Mastermind of Millionaire จิตวิทยาความสำเร็จสู่สมองมิลลานสำหรับคอร์สนี้ครับวันเสาร์ที่19ตุลาคมและวันที่26ตุลาคมเริ่มคอร์ส 19:09 นาทีครับและเรามาเรียนรู้กับ The Mastermind of Millionaire กันนะครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระต่อไปจะเป็นส่วนสุดท้ายแล้วกันครับส่วนที่4คลิปนี้น่าจะยาวเป็นชั่วโมงแต่เชื่อว่าคุ้มครับผมเองก็เริ่มเจ็บคอแล้วเหมือนกันสำหรับข้อที่4ครับเราจะมาพูดถึงการฝึกสมองกันจริงๆแล้วรู้แล้วว่าความคิดมีพลังงานสมองเปลี่ยนแปลงได้ด้วย neuroplasticity เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เหนือพันธุกรรมได้ด้วย epigenetics ร่างกายส่งผลต่อจิตใจจิตใจก็จะส่งผลต่อร่างกายเราจะมาฝึกสมองของเรากันครับ meditation and visualization การทำสมาธิและการจินตนาการภาพความเป็นไปได้ใหม่ที่ท่านต้องการผมเฉลยแล้วนะครับว่านี่แหละครับคือการฝึกสมองเครื่องมือสำคัญในการปรับสมองใหม่คือการทำสมาธิด้วยการทำสมาธิเราจะสามารถทำให้จิตใจสงบและเปลี่ยนคลื่นความถี่ให้เป็นสภาวะที่เหมาะสมเพื่อให้สมองเกิดการวิวัฒนาการการตระหนักรู้การสร้างนิสัยทางจิตใจใหม่ๆจะทำให้เราเห็นพลังของการมองเห็นภาพที่เราต้องการกับส่วนที่2จงจินตนาการถึงความเป็นไปได้ใหม่ๆซึ่งมันจะปรับสมองให้สะท้อนต่อความเป็นจริงนั้นถ้าทุกท่านยังจำโมเดลควอนตัมได้อะตอมในโลกควอนตัมครับมันจะเป็นกลุ่มหมอกเราไปโฟกัสตรงไหนอิเล็กตรอนก็จะไปปรากฏตรงนั้นชีวิตจริงก็เป็นแบบเดียวกันครับความเป็นไปได้มีเป็นอนันต์มีไม่สิ้นสุดเราไปจดจ่อตรงไหนเราก็จะได้ผลลัพธ์นั้นมาผมจึงจะพาคุณผู้ฟังมาเริ่ม
ทำสมาธิสั้นๆครับใช้เวลาไม่ถึง1 นาทีด้วยซ้ำผมขอให้คุณผู้ฟังครับผ่อนคลายหัวไหล่ของตัวเองผ่อนคลายนิ้วมือของตัวเองนั่งให้เต็มเท้าสังเกตแผ่นหลังของท่านที่แห่งนั้นมีกระดูกสันหลังอยู่และมันมีเซลล์ประสาทนับล้านท่านรู้สึกได้ถึงมันหรือไม่ทีนี้ขอให้คุณผู้ฟังปรับการจดจ่อทั้งหมดไปที่จมูกของท่านได้หรือไม่จมูกนั้นมีรูอยู่2 ข้างลมที่เข้าหรือออกมีอุณหภูมิอย่างไรทีนี้ผมขอให้คุณผู้ฟังหายใจเข้าให้ลึกยิ่งกว่าเดิมแล้วก็คลายออกมาให้มากที่สุดตอนที่คลายใกล้จะสุดขอให้ทุกท่านเขม่าท้องเพื่อที่จะให้ลมออกมามากที่สุดและทุกๆครั้งที่หายใจเข้าหรือออกขอให้หน้าท้องของท่านเกิดการป่องออกมาทีนี้พอคุณผู้ฟังได้จดจ่อกับการหายใจผมขอให้ทุกท่านเปลี่ยนการจดจ่อไปไว้ที่หูของท่านณเวลานี้วินาทีนี้การเวลานี้มีเสียงอะไรเกิดขึ้นรอบตัวของท่านบ้างมีใครกำลังพูดอะไรอยู่กับท่านหรือไม่น้ำเสียงของเขาเป็นอย่างไรพลังงานที่เขาส่งให้ท่านเป็นไปในทิศทางไหนด้วยพลังแห่งการได้ยินนี้ท่านสัมผัสได้ถึงสิ่งใดนี่แหละครับคือการเมดิเทตแบบสั้นๆเวลาคุณผู้ฟังไปอยู่นอกสถานที่เวลาทำงานแล้วเบื่อแทนที่จะจับโทรศัพท์แล้วก็ปล่อยให้ความคิดล่องลอยไปอย่างไร้จุดหมายทำในสิ่งที่ผมให้ทำเมื่อกี้ดูครับดูภาพสังเกตดูลมหายใจฟังเสียงได้หมดเลยนั่นคือการเมดิเทตครับแต่ถ้าอยากฝึกจริงๆก็คงต้องนั่งสมาธิเหมือนที่ผมเคยเล่าให้ฟังบ่อยๆครับสุดท้ายแล้วการนั่งสมาธิมันคือการเปลี่ยนคลื่นความถี่สมองคลื่นความถี่สมองในโซนของเดลต้าทีต้าคือคลื่นที่ทำให้สมองปรับตัวได้ง่ายหรือเปลี่ยนแปลงได้ง่ายเด็กเขาต้องนอนเพราะเขาต้องการคลื่นเดลต้าให้สมองได้พัฒนาการและถ้าคุณผู้ฟังพาตัวเองไปอยู่ในคลื่นที่ดีสมองก็จะโตไวหรือปรับตัวไวเข้าใจอะไรไวเพราะสมองครับทีนี้ข้อที่2ครับข้อแรกเราพูดถึงการทำสมาธิก็เปรียบเสมือนการอยู่กับปัจจุบันทีนี้การตระหนักถึง new possibility ยังจำได้ไหมครับเราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดหรือสิ่งที่เราจดจ่อขอให้คุณผู้ฟังหลับตาครับแล้วจินตนาการภาพที่ว่าหากในอีก10 ปีต่อจากนี้ท่านกำลังเห็นตัวเองซึ่งเป็นตัวตนที่ดีที่สุดเท่าที่ท่านจะจินตนาการได้คนคนนั้นเป็นอย่างไรครับทำงานอะไรแต่งกายแบบไหนพูดจาอย่างไรเขาเดินมาเช็คแฮนด์กับท่านนะตอนนี้ครับเขาจับมือเช็คแฮนด์ได้อย่างสง่างามขนาดไหนภาพนั้นมันชัดเจนมากขึ้นครับบรรยากาศรอบๆตัวทำให้ท่านรู้สึกได้ถึงสิ่งนั้นและมันมากขึ้นอีก200-300%เขากำลังพูดให้กำลังใจอะไรกับท่านทีนี้ลืมตาครับนั่นคือ new possibility รูปแบบหนึ่งที่ผมให้คุณผู้ฟังจินตนาการครับตัวตนที่ท่านปรารถนาที่จะเป็นซึ่งจริงๆแล้วท่านกำลังเป็นคนคนนั้นอยู่ใช้เวลาส่วนใหญ่จินตนาการถึงความเป็นไปได้ที่ท่านต้องการครับอย่าใช้เวลาส่วนใหญ่จินตนาการถึงอุปสรรคที่ท่านไม่ต้องการเพราะสุดท้ายแล้วอะไรที่เราจดจ่อมันจะเข้ามาหาเราเป้าหมายชีวิตสูงสุดของคุณผู้ฟังคืออะไรครับคุณผู้ฟังอยากมีผลลัพธ์ในชีวิตแบบไหนครับเต็ม100%คุณผู้ฟังคิดว่าให้ตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์ครับในการประสบความสำเร็จกับสิ่งนั้นค่อยๆตอบในความคิดตัวเองนะครับและคุณผู้ฟังคิดว่าต้องทำอย่างไรครับเพื่อที่จะให้ตัวเลขความสำเร็จนั้นกลายเป็น100%คุณจะต้องเริ่มต้นทำอะไรตั้งแต่ตอนนี้คุณต้องรู้อะไรคุณต้องสานสัมพันธ์กับใครและคุณจะต้องมีวิถีชีวิตกิจวัตรอย่างไรเพื่อเข้าใกล้ผลลัพธ์นั้นเห็นอะไรไหมครับเมื่อกี้ผมไม่ได้ตอบคำถามอะไรคุณผู้ฟังเลย
ผมแค่ส่งคำถามไปให้การเปลี่ยนคำถามคือการเปลี่ยนมุมมองคุณผู้ฟังสามารถเอาวิชาเมื่อกี้ไปใช้กับตัวเองได้ครับตั้งคำถามกับตัวเองบ่อยๆว่าตอนนี้เรากำลังต้องการผลลัพธ์อะไรมีอะไรที่เราต้องรู้มีอะไรที่เราต้องเปลี่ยนแปลงมีอะไรที่เราต้องทำบ้างเพื่อที่จะไปถึงสิ่งนั้นตั้งคำถามบ่อยๆครับแล้วจุดโฟกัสมันจะเปลี่ยนทีนี้เรามาดูส่วนสุดท้ายแล้วกันครับ higher state พยายามใช้ชีวิตส่วนใหญ่ไปกับการสร้างสภาวะที่ดียังจำ The Seven Deadly Sin ที่ผมมักจะเอามาเปรียบเปรยได้ไหมครับพยายามอย่าตอบสนองตัวเองด้วยสภาวะมืดทั้ง7ก็คืออิจฉาตัณหาความหยิ่งความตะกละความโลภความขี้เกียจและความโกรธอย่าตอบสนองตนเองด้วย7สภาวะมืดนี้มิฉะนั้นครับพลังงานมันจะค่อยๆตกต่ำลงและเมื่อพลังงานเกิดขึ้นมันก็จะส่งต่อไปยังยีนพลังงานที่ไม่ดีมันจะไปโดนยีนที่ไม่ดีเช่นกันและยีนที่ไม่ดีเมื่อมันถูกทำงานบ่อยๆมันจะแข็งแกร่งขึ้นขยายใหญ่ขึ้นและชีวิตท่านก็จะแย่ลงต้นเหตุมาจากไหนครับพลังงานความคิดของเราเอาละครับจบครับโอ้ปรบมือให้ตัวเองนะครับฟังมาจนถึงจุดนี้ได้ไม่ธรรมดานะครับทุกท่านได้รู้วิชาไปลึกมากก่อนที่เราจะจบเรื่องราวหนังสือ Evolve Your Brain กันผมมีคำถามชวนคิดครับสมมุติว่าสมองของเราถูกทำลายไปจิตวิญญาณและจิตใจจะหายไปด้วยหรือไม่หรือจิตวิญญาณหรือจิตใจจะหายไปด้วยหรือไม่ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองคอมเมนต์ตอบผมทีครับสมมุติสมองหรือร่างกายของเราถูกทำลายไปเลยจิตใจจิตวิญญาณความคิดมันจะหายไปด้วยหรือไม่คำตอบจริงๆก็คือผมเองก็ยังตอบไม่ได้ครับแต่ผมจะมีทฤษฎีหนึ่งมาเล่าให้ฟังคำถามนี้เป็นหนึ่งในคำถามที่ซับซ้อนที่สุดในปรัชญาและวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณและสมองซึ่งมีแนวทางแตกต่างกันมากๆจากมุมมองทางวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะ neuroscience ครับสมองคือศูนย์กลางของกระบวนการทางจิตใจการคิดการรับรู้ความจำอารมณ์และการตัดสินใจสมองเป็นอวัยวะที่สร้างและควบคุมการทำงานเหล่านี้ผ่านกระบวนการเคมีและไฟฟ้าหากสมองถูกทำลายจิตวิญญาณหรือจิตใจก็อาจจะหยุดชะงักหรือหายไปเลยนี่คือทฤษฎีที่1แต่ครับคำถามนี้ยังเกี่ยวข้องในเชิงปรัชญาหากเราไม่อธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์แล้วมาอธิบายเชิงปรัชญามันจะได้แบบนี้ครับ 1. ทฤษฎีแบบกายภาพนิยมจิตใจเป็นผลผลิตของสมองและการทำงานของระบบประสาทเมื่อสมองถูกทำลายจิตใจก็จะหายไปกับ 2. ทฤษฎีแบบคู่เอกนิยมหรือ dualism โดยนักปรัชญาอย่างเรเน่ เดสการ์ดเป็นผู้เชื่อในสิ่งนี้นะครับจิตใจและร่างกายเป็นสิ่งที่แยกจากกันจิตใจไม่สามารถถูกทำลายได้ง่ายเหมือนสมองแม้ว่าสมองจะเสียหายแต่จิตใจหรือจิตวิญญาณอาจดำรงอยู่ต่อไปในลักษณะอื่นดังนั้นในมุมมองนี้จิตใจอาจไม่ได้หายไปอย่างสมบูรณ์แบบแม้สมองจะถูกทำลายกับทฤษฎีแบบที่ 3ทฤษฎีแบบเอกนิยมเชิงปฏิบัติครับ emergentism เชื่อว่าจิตใจเกิดจากการทำงานรวมกันของสมองและระบบประสาทแต่เป็นสิ่งที่ซับซ้อนและอาจไม่สลายไปอย่างสมบูรณ์ทันทีบางครั้งสิ่งที่เรียกว่าจิตใจอาจปรับตัวไปเป็นลักษณะอื่นแม้สมองจะเสียหายดังนั้นครับตอนนี้พวกเราก็ยังไม่รู้ครับว่าสมองกับจิตวิญญาณสรุปแล้วเป็นสิ่งเดียวกันหรือไม่ยังตอบไม่ได้ครับและเราไม่รู้จะวิจัยอย่างไรสำหรับวินาทีนี้นะครับแต่เชื่อว่าอนาคตมนุษย์จะต้องค้นพบสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านี้อย่างแน่นอนส่วนคุณผู้ฟังจะเชื่ออะไรความเชื่อนั่นแหละครับจะกลายเป็นความจริงสุดท้ายนะครับนี่ก็คือบทเรียนจากหนังสือ Evolve Your Brain ของดร. โจ ดิสเพนซานะครับก่อนอื่นเลยต้องขอสดุดีผู้เขียนท่านนี้นะครับที่อุตส่าห์ทุ่มแรงกายแรงใจวิจัยสิ่งเหล่านี้มาแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่มาเรียนรู้หนังสือเล่มนี้ด้วยกันผมเองก็ไม่รู้ว่าปีนี้จะมีหนังสือยากกว่านี้อีกไหมครับเพราะเล่มนี้ก็ท้าทายพอสมควรและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากจะเข้าใจเรื่องการยกระดับจิตวิญญาณตัวเองให้ลึกซึ้งกว่านี้พวกเราครับได้จัดเตรียมคอร์ส The Mastermind of Millionaire ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่คือคอร์สที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตทุกท่านจะเข้าใจระบบจิตวิญญาณระบบความคิดไปจนถึงการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมรวมไปถึงผลลัพธ์ทุกอย่างในชีวิต
คอร์สนี้จัดมาเพื่อท่านครับกฎ3ข้อที่ผมได้พูดไว้ได้อธิบายไว้ในไทยอินเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเหตุผลที่คอร์สนี้มีราคาที่สูงเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะมันจะทำให้ความคิดรวมไปถึงจิตวิญญาณของท่านเกิดคอมมิตเมนต์ว่าเมื่อท่านเรียนท่านจะต้องสร้างการเปลี่ยนแปลงท่านได้ทำพันธสัญญากับตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและพันธสัญญาใดก็ตามที่เกิดขึ้นจากการทำด้วยความเต็มใจจากภายในของเรามันล้วนแข็งแกร่งกว่าพันธสัญญาใดๆในโลกนี้ครับนั่นคือเหตุผลที่คอร์สนี้ถูกสร้างขึ้นมาและเช่นเคยครับในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์รู้สึกเป็นเกียรติมากที่วันนี้เราได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับในวันนี้ขอลาไปก่อนสุดท้ายการเรียนรู้จะทำให้เราค้นพบอิสรภาพในชีวิตอิสรภาพจากความรู้จะทำให้เรากล้าคิดกล้าทำกล้าฝันและกล้าจินตนาการและทุกท่านค้นพบอิสรภาพนั้นแหละครับและสุดท้ายนี้ครับขอให้จักรวาลคุ้มครองทุกท่านครับสวัสดีครับทุกท่านเชื่อไหมครับว่าท่านสามารถทำให้สุขภาพดีไปจนถึงระดับจิตวิญญาณได้เพียงแค่ทำให้สมองและลำไส้เชื่อมต่อกันทุกท่านเคยได้ยินเรื่องราวของ gut feeling ไหมครับที่เป็นสัญชาตญาณที่มันมาจากในท้องของเราซึ่งจากการศึกษาวิจัยค้นพบแล้วว่าลำไส้เป็นสมองที่2ของมนุษย์หรือ gut brain axis ครับทั้งสารแห่งความสุขอย่างเซโรโทนินก็ถูกผลิตในลำไส้ถึง 95% และสารอย่างโดพามีนก็ยังถูกผลิตในลำไส้อีก 50% หากท่านดูแลสมองและลำไส้เป็นอย่างดีร่างกายจะตอบแทนท่านด้วย gut feeling ที่เที่ยงตรงและทุกท่านลองคิดดูสิครับหากท่านดูแลสุขภาพลำไส้ดีชีวิตจะดีขนาดไหนหากสมองที่2หรือ gut brain axis ของท่านได้รับการดูแลจิตวิญญาณของท่านก็จะดีตามไปด้วย Amio Manifest อาหารเสริมบำรุงสมองและลำไส้ด้วยสูตรของ Spiritual Science หรือวิทยาศาสตร์แห่งจิตวิญญาณที่จะทำให้ลำไส้คลื่นสมองและจิตวิญญาณของท่านรวมเป็นหนึ่งเดียวกันทุกท่านสามารถดูรายละเอียดที่ description ได้ครับหรือ line @amyours.bkk